เหลืออีกประมาณ 45 วันแล้วนะครับก่อนที่ผมจะต้องกลับไปเรียนต่อที่อเมริกาทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีจุดเปลี่ยนอะไรมากมายที่ทั้งดีและไม่ดีแต่ว่าถ้าไม่นับเรื่องที่มีโควิดเข้ามาเนี่ยก็โอเคกับมันนะครับเศร้าไหมครับเรื่องโควิดมันก็เศร้าแหละฮะแต่การที่ผมจะได้กลับไปเรียนต่อเนี่ยผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องเศร้านะแนะนำตัวหน่อยแล้วกันครับผมจ๊าบ ภูมิสิทธิ์ เวชกิจกุลนะครับเป็นเด็กเชียงใหม่เกิดและโตที่เชียงใหม่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัย Middlebury College ที่สหรัฐอเมริกาครับเรียนอยู่เมเจอร์สถาปัตยกรรมสิ่งแวดล้อมเพราะสถานการณ์โควิดนี่แหละครับกลางปีที่แล้วผมได้เดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วก็ได้รับโอกาสหนึ่งซึ่งก็คือการเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งชื่อว่า Why Destiny ซึ่งตอนนี้ออนแอร์นะครับบน AS Play แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตผมซึ่งทำให้ผมได้เจอคนอะไรมากมายได้รู้จักอะไรมากขึ้นในแวดวงการนี้ก็เลยจะมาพูดถึงจุดเปลี่ยนซะหน่อยนะครับเพราะว่าในชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยมี3จุดเปลี่ยนใหญ่ๆตอนเล็กๆเลยเนี่ยผมเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลัวขี้กลัวที่จะแบบออกไปทำอะไรอย่างนู้นกลัวที่จะแบบทำอะไรแล้วไม่สำเร็จกลัวที่จะออกมาไม่ดีก็เลยทำให้ผมไม่กล้าทำอะไรหลายอย่างทำให้ผมเก็บตัวเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองแล้วก็วาดรูปอ่านหนังสือแต่ในใจอ่ะอยากออกไปซ่าอยากออกไปเตะบอลอยากออกไปเข้ากลุ่มเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนั้นเพื่อจะเล่นหลายๆอย่างแต่ไม่กล้าครับจุดเปลี่ยนครั้งแรกเลยเนี่ยก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ผมได้ย้ายเข้าไปอยู่โรงเรียนอินเตอร์เป็นครั้งแรกที่เหมือนได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆทำให้ผมกล้าทำอะไรมากขึ้นตอนนั้นก็เลยเล่นเข้าทีมบาสเลยแล้วก็ได้ลองไปพูดคุยกับคนหลายๆคนที่ไม่ได้เป็นคนไทยได้เจอสิ่งใหม่ๆหลายๆอย่างใช่มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตครั้งแรกต่อมาครั้งที่2เนี่ยเป็นช่วงที่คุณแม่ผมมาหาผมแล้วก็บอกว่าลูกย้ายไปเรียนอเมริกาไหมผมก็สตันไปช่วงหนึ่งเพราะว่ากว่าผมจะย้ายเรียนไทยมาเรียนอินเตอร์แล้วก็กว่าจะปรับตัวได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้เวลานานนะครับแล้วพอปรับตัวได้เนี่ยตอนนั้นผมกำลังสนุกกับชีวิตเข้าทีมบาสกำลังไปแข่งบาสกำลังสนุกกับการมีเพื่อนๆการไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ทำให้ผมไม่อยากไปผมก็บอกแม่ไปเลยว่าไม่ไปได้ไหมตอนแรกที่แม่บอกผมเนี่ยผมเข็นรถเข็นอยู่ในแมคโครเดินตามหลังแม่ต้อยๆแล้วก็บอกแม่ว่าแม่ไม่ไปได้ไหมผมกำลังมีความสุขกับชีวิตอยู่แต่หลังจากพอมาคิดดูแล้วเนี่ยก็มันไม่ค่อยมีใครได้โอกาสแบบผมเนาะพี่ชายผมก็ไม่ได้รับโอกาสนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะไปฮะแต่พอไปแล้วปุ๊บก็ไม่อยากกลับครับ เพราะว่ามันสนุกมากมันคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่จริงๆใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยคิดมาว่าจะเป็นเพราะว่าจากเด็กที่ขี้อายไม่กล้าทำหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนเราได้ไปเข้าสู่โลกหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นโลกที่ว่างเปล่าเรารังสรรค์มันได้เองเราทำอะไรก็อยากทำตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นชีวิตใหม่ชีวิตหนึ่งที่ได้ลองทำหลายๆอย่างผมลองทุกอย่างนะฮะตั้งแต่สกีดำถ้ำปีนเขาแล้วก็
แบบเข้าทีมฟุตบอลเข้าทีมเทนนิสฝึกเล่นเทนนิสฝึกวิ่งฝึกอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำรวมถึงแบบเรื่องแบบการเรียนที่แต่ก่อนตอนเด็กไม่ได้คิดเราคิดว่าเราอนาคตเราจะไปพุ่งไปทางไหนเราคิดว่าเราจะ achieve ให้ได้มากกว่าคนธรรมดาคนอื่นยังไงจะทำให้ส่งผลประโยชน์ต่อคนรอบข้างยังไงก็เลยแบบไปเฮติไปแบบสร้างโรงเรียนพยายามจะทำตัวให้เป็นแบบประธานนักเรียนทำให้เราแบบสมัครเข้าไปให้เป็นลีดเดอร์อะไรเงี้ยให้เราได้รู้สึกในด้านนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับเพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะมีด้านนี้จุดเปลี่ยนต่อมาจากนั้นเนี่ยคือจุดเปลี่ยนที่ผมเข้ามหาลัยก็มันก็คล้ายกับตอนเข้ามปลายเนาะแต่ว่ามันก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีอะไรที่แปลกใหม่ไปที่ว่าเราเริ่มทำงานฝึกงานพาร์ทไทม์หรืออะไรแล้วก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่ดี ครับผมแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งล่าสุดซึ่งก็คือการกลับมาประเทศไทยครั้งนี้ด้วยสถานการณ์โควิดเนาะโรงเรียนผมก็เลยปิดเมื่อมีนาคมปีที่แล้วก็ผมก็เลยได้ไปอยู่บ้านเพื่อนประมาณ3 เดือนครึ่ง 4 เดือนซึ่งหลังจากนั้นนะก็ต้องลงส่งเอกสารไปสถานทูตเพื่อจะแบบทำเรื่องกลับมาประเทศไทยกว่าจะได้นี่ก็ใช้เวลานานแต่พอกลับมาคราวนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยคือที่ผมได้เกริดไปว่าผมได้เล่นเรื่อง Why Destiny ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้แสดงในซีรีส์หรือได้ออกทีวีไม่เคยมีอะไรอย่างนี้มาก่อนในชีวิตคือผมรู้จักกับผู้กำกับซึ่งก็คือพี่ชีวินเนี่ยเคยคุยกับผมเพราะว่าพี่ชีวินเคยอยากจะเอาพี่ชายผมพี่เจไปเล่นซีรีส์เรื่องนึงฉะนั้นเขาก็เลยรู้จักผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ติดต่อมาอะไรเงี้ยผมได้ศึกษาที่อเมริกาก็เลยไม่ได้มีโอกาสนี้แต่คราวนี้ได้กลับมาไทยแล้วติดโควิดแล้วก็มันเป็นโอกาสเลยที่แบบเข้ามาในช่วงเวลาที่เฮ้ยมันต้องคว้าเอาไว้มันต้องลองมาทำอ่ะผมก็เลยไหนๆก็ไหนๆละงั้นเราลองมันบ้างดีกว่ามันน่าจะสนุกก็เลยได้ลองเข้าไปแคสฟิตติ้งแล้วก็ได้เล่นเลยก็ตั้งแต่แคสแล้วก็มีการเวิร์กช็อปได้เจอพี่ๆอีกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ก็มา14 คนให้พูดชื่อไหมถ้าพูดชื่อก็มีพี่กังพี่กรณ์พี่ต้นพี่เต้พี่แชปพี่อูพี่พีพี่ยุ่นพี่เพิร์ดพี่เลมีผมมีน้องนัทพี่แม็กน้องพี่เฟิร์สน้องเฟิร์สพี่โทรุครบ15 คนในครั้งแคสเนี่ยซึ่งตั้งแต่เริ่มเนี่ยจนถึงถ่ายเสร็จแล้วก็ซีรีส์ออนเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณเกือบ10 เดือนได้แล้วเราก็ทำกันเต็มที่มากแล้วทำให้ผมก็รู้สึกผูกพันกับแกงเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวหนึ่งซึ่งมันเป็นปีหนึ่งที่แบบยิ่งใหญ่มากนะกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตใครไม่รู้เด็กคนหนึ่งได้มาเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งได้เข้าไปศึกษาว่าแบบการถ่ายทำเป็นยังไงได้เล่นได้รู้สึกว่าแบบกระแสตอบรับเป็นยังไงได้เจอแฟนๆได้มีแฟนๆได้มีแพลตฟอร์มอะไรขึ้นมาโอ้มันอะไรที่เปลี่ยนไปเยอะมากในชีวิตผมแกงโคตรจาบนี่ก็เป็นกลุ่มคนหนึ่งเลยที่พิเศษมากๆเพราะว่าหลังจากเข้ามาเนี่ยมันก็มีความรู้สึกที่ไม่แน่นอนหลายๆอย่างในการเจออะไรใหม่ๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเราทำถูกหรือเปล่าทำผิดหรือเปล่าแต่พอมีแกงโคตรจาบเนี่ยเหมือนที่เคยได้บอกไปมันมีซัพพอร์ตมาเสมอเหมือนมีบอกรองเราตลอดเวลาคอยซัพพอร์ตคอยสนับสนุนในทุกๆการตัดสินใจในทุกๆการทำในทุกๆเรื่องที่เราทำแล้วไม่ได้แค่ซัพพอร์ตก็เป็นเหมือนมาเป็นเพื่อนในชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งมาคุยกันมาเล่นกันมาส่งทวิตหากันก็แบบผมรู้สึกว่าผมไม่มีครอบครัวหนึ่งจริงๆก็อย่างที่ได้บอกไว้นะครับว่าผมในอีก45 วันเนี่ยจะต้องกลับไปศึกษาต่อที่อเมริกาส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าผมคิดว่าผมยังเด็กอยู่แล้วก็ยังมีอะไรอีกมากมายที่จะต้องศึกษาต้องเรียนรู้แล้วโอกาสครั้งหนึ่งที่ผมได้เรียนมหาลัยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยผมคิดว่าหลังจากนี้มันจะไม่มีอีกแล้วผมรู้สึกว่าส่วนตัวก็ยังมีแพชชั่นยังมีโกในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมเรียนด้วยก็อยากจะใช้เวลานี้ให้คุ้มกลับไปเรียนให้จบผมตัดสินใจที่จะทำ YouTube เนี่ยขึ้นมาเพราะว่าผมรู้ว่ามีหลายๆคนมีครอบครัวผมครอบครัวที่หมายถึงแกงโคตรจาบครอบครัวทางบ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนคอยติดตามผมอยู่
แล้วผมก็อยากจะนำ perspective จะนำชีวิตที่ผมได้ไปเรียนต่อเนี่ยมาให้ทุกคนได้รู้ว่าผมอยู่จุดไหนทำอะไรอยู่เป็นยังไงบ้างแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นช่องทางที่จะทำให้ผมกับทุกคนได้คอนเนคกันอยู่คอนเนคกันแปลหมดแก้วก็เป็นว่าฝากทุกคนติดตามชีวิตก็เอาเป็นว่าทุกคนพูดอะไรวะก็เอาเป็นว่าทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆพูดต่อไงนะก็เอาเป็นว่าฝากทุกคนติดตามชีวิตผมอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนใน perspective ของผมนะครับก็ฝากกด like subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกด follow แล้วก็คอยติดตามนะครับผมจะคอยอัปเดตทุกคลิปคอยให้มีเรื่องได้มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ฝากถ้าใครยังไม่ได้ดู Why Destiny นะครับไปสามารถไปดูได้ Why Destiny บน AS Play ครับขายของ บ๊ายบาย ไปแล้ว พอแล้ว